ตอนเช้าเป็นวันที่2ที่อยู่ในเรือนะครับแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติมากจากแบบว่าเจ้าหน้าที่ให้เราเข้าไปดูห้องควบคุมเรือตอนนี้ตูนอยู่ข้างบนเรือขึ้นมาดูวิวนะครับว่าวิวอ่าวไทยจะเป็นยังไงไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วเราถึงสะพานเดินเรือแล้วนะครับนี่นะทุกคนอันนี้คือสะพานเดินเรือนะครับขอโทษนะครับคือผมสงสัยว่าตอนที่ออกเดินทางจากสัตหีบเนี่ยครับตรงไปที่สงขลาเวลาเรือตรงไปอะครับก็คือตรงไปเส้นตรงไปเลยหรือว่าเลาะต้องอยู่ใกล้ชายฝั่งที่สุดสวัสดีครับพบกับตูนช่องฮาร์ดคอร์แบ็คแพคเกอร์นะครับวันนี้เป็นตอนเช้าเป็นวันที่2ที่อยู่ในเรือนะครับแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติมากจากแบบว่าเจ้าหน้าที่ให้เราเข้าไปดูห้องควบคุมเรือเขาเรียกว่าสะพานเดินเรือนั่นแหละครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสะพานเดินเรือมันจะเป็นยังไงแล้วก็บรรยากาศตอนกลางวันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็ออกมาประมาณเย็นๆแล้วมันก็ไม่ค่อยอะไรแบบว่ามันเหนื่อยแล้วแต่วันนี้เราสามารถออกไปเดินดูรอบๆได้เลยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วในสะพานเดินเรือนั้นจะมีอะไรบ้างซึ่งเขาจะมีแบบมีเจ้าหน้าที่มาบอกมาเล่าให้เราฟังเลยว่าแบบมีอุปกรณ์อะไรยังไงแบบเราก็มีคำถามนะจะไปถามเพราะเราสงสัยมากเว้ยว่าแบบเวลาการเดินเรือของแบบเรือใหญ่ๆแบบเนี้ยเดินทางแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะไปดูกันดีกว่าว่าห้องนั้นมันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งแบบอย่างห้องควบคุมเรืออย่างเงี้ยเราเคยไปตามแบบซากเรือของแบบพวกแบบปอพจุนอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยเห็นที่มันแบบทันสมัยขึ้นมาหน่อยป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้คือพลังเรา energy เรากลับมาแล้วถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็ตามนะครับตอนนี้ตูนอยู่ข้างบนเรือขึ้นมาดูวิวนะครับว่าวิวอ่าวไทยจะเป็นยังไงแล้ววันนี้คือฝนตกก็เลยทำให้ไม่เห็นพระอาทิตย์ไปลงไปข้างล่างกันดีกว่าคืออากาศดีมากเดี๋ยวเราไปเดินดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าไปดูวิวแบบข้างล่างเมื่อกี้นะครับไปเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูห้องควบคุมเรือกันนะครับแต่ว่าต้องรอประมาณ8 โมงเป็นต้นไปเขาถึงจะอนุญาตให้เข้าได้นะครับตูนก็มีคำถามแล้วแหละว่าจะต้องถามอะไรกับเขาบ้างนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปหรือเขาเรียกว่าห้องอะไรนะครับสะพานเดินเรือสะพานเดินเรือภาษาอังกฤษก็ navigation bridge แล้วเราถึงสะพานเดินเรือแล้วนะครับนี่นะทุกคนอันนี้คือสะพานเดินเรือนะครับขอโทษนะครับคือผมสงสัยว่าตอนที่ออกเดินทางจากสัตหีบเนี่ยครับตรงไปที่สงขลาเวลาเรือตรงไปอะครับก็คือตรงไปเส้นตรงไปเลยหรือว่าเลาะต้องอยู่ใกล้ชายฝั่งที่สุดอันนี้เราวิ่งเป็นเส้นตรงไปเลยปกติของเรือคราฟทั่วไปครับเราจะวิ่งเส้นทางที่ใกล้ที่สุดปลอดภัยที่สุดนะครับดังนั้นอันนี้เราก็เลยตัดช็อตคัทไปเลยเส้นตรงซึ่งในการเดินเรือเนี่ยแล้วแต่จุดประสงค์เลยครับถ้าเกิดว่าเป็นจุดประสงค์แบบท่องเที่ยวแบบจ๋าเลยเนี่ยก็จะวิ่งเลาะชายฝั่งแล้วแต่นี่ของเราเพื่อเราเน้นทั้ง2 อย่างทั้งการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นการขนส่งด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงระยะเวลาด้วยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับคือเรือนี้คือใช้ขนสินค้าด้วยแล้วก็โดยสารเที่ยวด้วยใช่ไหมครับใช่ครับแล้วส่วนห้องนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องที่คอนโทรลทั้งหมดในการนำเรือครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูพวกอุปกรณ์ความปลอดภัยดีกว่าได้ครับก็อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็จะมีเข็มทิศอันนี้คือเข็มทิศใช่ครับเข็มทิศเนี่ยทำให้เรารู้ทิศทางที่เรือเดินไปนะครับแล้วก็ทิศทางของเป้าหมายต่างๆที่จะมาเกี่ยวข้องกับเราเพื่อใช้ประกอบในการนำเรือเพื่อเกิดความปลอดภัยนะครับเพิ่งเคยเห็นเลยนะเข็มทิศบนเรือใช่ตัวนี้เป็นตัวลิสเตอร์ครับคือรับสัญญาณมาจากตัวมาสเตอร์อีกทีตัวมาสเตอร์ได้อยู่ตรงกลางแต่ว่าตัวมาสเตอร์มันจะถูกปิดเอาไว้โอเคเอาไว้ไม่เห็น
โอเค ที่เห็นข้างนอกเนี่ยก็คือจะเป็นพวกฟิลเตอร์นะครับ ไหนเรา ต่อมาก็จะเป็นเรดาร์ เรดาร์ เนี่ยของเราจะมีอยู่สองเลนส์ ครับ สองแบบก็คือเป็น X-ray band กับ Sierra band X-ray band กับ Sierra band ซึ่ง Sierra จาก specification หรือว่าเจาะจงไปเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้น โอ ใช่ไหม เค ส่วนตัวนี้เป็นแผนที่ แผนที่เป็นแผนที่อิเล็กทรอนิกส์เป็นเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ชาร์ตครับหรือ XDIS ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ซึ่งเราใช้ประกอบกับแผนที่กระดาษ ใช้แผนที่กระดาษด้วยนึกว่ายุคนี้ไม่มีแล้วแผนที่กระดาษ ตอนแรกที่เข้าใจอันแรกกันคิดเองว่าน่าจะแบบมาเลาะอย่างนี้กันมาเอาไม่ใช่คือเขาตรงมาอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นช่วงสุดท้าย นี่คือเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นสเตอร์ลิงเกียร์ครับเป็นสเตอร์ลิงก็เป็นบังคับหางเสือตัวนี้ เหมือนพวงมาลัย ใช่ครับ โอเคครับ ซึ่งมันจะมีอยู่เอา2โหมดหลักๆก็คือเป็นออโต้กับเป็นนวลแมนนวลเนี่ยก็จะมีเป็นในท้ายคอยถือท้ายอยู่นะครับส่วนออโต้เนี่ยเราใช้รับอาการมาจากตัวเข็มทิศนั่นแหละ ครับ ครับจะมาคอนโทรลให้เรือวิ่งอยู่ในทิศทางที่เราเซตเอาไว้นะครับ ครับ เข็มทิศเนี่ยเรามี2ตัว จริงเหรอไหนดูอีกตัวหนึ่งฮะ ตัวหนึงอยู่ข้างบนครับเป็นเข็มทิศแม่เหล็กซึ่งเป็นเข็มทิศที่เราใช้มาเป็นร้อยปีละส่วนตัวเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ยเป็นเข็มทิศที่ใช้ไฟฟ้าในการทำงานอุปกรณ์ต่อไป อุปกรณ์ต่อไปอะไรดี พวกวิทยุ วิทยุ นะครับวิทยุมี2ตัวที่ว่าใช้ติดต่อกับภายนอก ครับ แล้วก็วิทยุที่ติดต่อภายในก็มีตรงนี้ตัวหนึง ครับ ในการเดินเรือเราจะไม่รู้ตำแหน่งเลย อืม ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ GPS GPS ใช่ ซึ่ง GPS ตัวเนี้ยมันไม่เหมือน GPS ที่เราใช้ใน บนมือถือ รถยนต์หรือมือถือ มันจะไม่มีแผนที่ให้ มันจะบอกแค่พิกัดตำแหน่งนัดกรองเท่านั้นเองนะครับ โอเคงั้นก็อุปกรณ์หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับ ใกล้จะถึงสงขลาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหารนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่า ไม่มีอะไรให้ทำแล้วแล้วตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตกลับมาแล้วเว้ย เพราะว่ามันเข้าใกล้ฝั่งนะมันแบบเย็นมันก็เลยมีเน็ตมี 4G เลยนะ ป้าตูนต้องไปเก็บของแล้ว เพราะว่าน่าจะใกล้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับไปถึงสงขลาแล้วถึงจริงๆแล้วเนี่ยป้าเราก็ยังคงคอนเซ็ปต์แบ็คแพ็คสามารถเอารถลงมาได้นะครับแล้วก็มีขนสินค้าขนอุปกรณ์อื่นด้วยเอาจริงๆป้าไม่รู้ว่าต้องเข้าหาดใหญ่ยังไงอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็ได้ คือจริงๆเขาก็เตือนแล้วว่ามันเป็นโกดังมันไม่ใช่โกดังหรือมันเป็นแบบเรือขนส่งสินค้าแต่ว่าคือแบบมันเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์แล้วแบบไม่มีรถรับส่งนะแต่เขาบอกว่าเขาจะไปส่งได้คือน่ารักมากเว้ยเจ้าหน้าที่อ่ะจะไปส่งเราที่แพเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณลูกค้าสามารถข้ามแพไปได้นะเดี๋ยวไปส่งวิธีน่ารักมากแบบเฮ้ยนี่ครับนี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกเรือข้างหลังก็เป็นแบบเรือจากมุมแบบข้างนอกบ้านเพราะว่าเอาจริงๆขามาไม่ได้เห็นเรือจากด้านข้างแต่เห็นจากด้านหลังไงโอเคนะครับมันก็
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับไปแล้วครับ